มาตั้งสายกันก่อนนะครับเพลงนี้เราจะดรอปครึ่งเสียงนะครับสายบนสุด F sharp สายที่2 B สายที่3 D sharp และสายล่างสุด G sharp สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Green Nut Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้จะมาแชร์วิธีการเล่นอุคูเลเล่นะครับเพลงสาริกาครับมาดูคอร์ดเพลงนี้กันนะครับเพลงนี้จะมีแค่4คอร์ดวนทั้งเพลงเลยนะครับย้ำนะครับ4คอร์ดวนทั้งเพลงเลยนะครับคอร์ดแรก E minor คอร์ดที่2 A คอร์ดที่3 D major 7นิ้วชี้ทาบ4สายเลยนะครับแล้วนิ้วนางมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับคอร์ดสุดท้าย B7 นิ้วชี้ทาบทั้ง4สายเลยนะครับแล้วก็ใช้นิ้วกลางมาอยู่ตรงนี้นะครับมาดูแพทเทิร์นการดีดเพลงนี้นะครับเพลงนี้จะดีดง่ายๆนะครับจังหวะแบบนี้ครับลงลงขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงคราวนี้เราก็เพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลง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 ขึ้นลงขึ้นลงลงอีกทีนะครับลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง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 ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เธอลงในคำทุกคำพูดจานะโมพุทธะขอให้สาริกาช่วยมาทำให้เธอเอ็นดูให้เธอรักหัวปักหัวปั๊มให้เจ้ากรรมที่ทำให้เธอหันมานะโมพุทธะขอให้สาริกาช่วยมาทำให้เธอเอ็นดูให้มารักกันอย่าลืมนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆฝึกเดี๋ยวก็เล่นได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ